สวัสดีเพื่อนเพื่อน WR นะครับวันนี้ผมก็จะมาหาปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งใส่เจ้า WR Modify สักตัวนะครับก็วันนี้ถือโอกาสเพื่อนเพื่อนพาเพื่อนเพื่อนมาชมนะครับก็อันนี้เป็นปั๊มเดิม WR นะครับปั๊มน้ำมันเครื่องเดิม WR นะครับรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ส่วนปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งนะครับจากร้าน AKK Racing นะครับสังเกตเขานะครับว่าตัวเบลเลอร์เบเทอร์มากนะครับใหญ่มากๆนะครับดูขนาดปั๊มเขานี่ใหญ่จนแบบผมวัดดูแล้วนะครับก็คือขนาดปั๊มเดิมเนี่ยจะมีขนาดลูกสูบอยู่แค่11มิลนะครับเป็นลูกสูบแบบโรตารี่นะครับก็เป็นแบบปั๊มหมุนอัดนะครับก็ส่วนของแป้งนะครับก็เป็นโรตารี่เหมือนกันนั่นแหละครับเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวมีลูกสูบปั๊มเนี่ยยาวถึง25มิลเลยนะครับหรือ2.5เซนนั่นเองนะสำหรับปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งนะหลายๆคนก็คงจะถามว่าใส่ไปแล้วช่วยอะไรบ้างนะครับก็หลักๆนะครับปั๊มใหญ่เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเพิ่มปริมาณน้ำมันในการหล่อลื่นทั้งเครื่องเลยนะครับยิ่งเครื่องเนี่ยมีน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยไปเลี้ยงมากเท่าไหร่นะครับหรือไปเลี้ยงไวเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะช่วยลดความร้อนภายในเครื่องยนต์นะครับช่วยระบายความร้อนแล้วก็ลดการสึกหล่อแน่นอนครับยิ่งน้ำมันเครื่องดีๆไปเลี้ยงเต็มที่นะครับเครื่องยนต์ก็จะสึกหล่อน้อยลงนะครับไม่ว่าจะเป็นการสูบเกียร์ระบบขับเคลื่อนต่างๆในเครื่องยนต์นะครับแล้วก็แน่นอนครับยังช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของน้ำมันเครื่องด้วยนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยวิ่งไปหล่อเลี้ยงอะไหล่ทั้งเครื่องนะครับก็สำหรับปั๊มแต่งตัวนี้โคตรโตโคตรใหญ่รถโมดิฟายเอาอยู่แน่นอนครับสบายสบายนะครับแรงรถเดิมก็ใส่ได้นะครับสำหรับคนที่วิ่งรอบจัดลดการสึกหล่อนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ